สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ช่องยายพูนฮิตตูนชาแนลสิพาพี่น้องไปยกสะดุ้งกันไปเบิ่งกันไปยกสะดุ้งว่าจะได้บ่จะได้ป่าบ่อน้ำกำลังมาพี่น้องป่าพี่น้องไปยกสะดุ้งกันวันนี้เรามายกยอปลาขาวกันยายกำลังหาทีมื้อนี้วิตาคือบุ้มเนี่ยแล้วป่าสงห่าวอยู่สงเต้นอ่ายังแม่โอ้บาดแรกพี่น้องอื้ออือได้ป่าขยังตัวมื้อนี้ก็สิมีป่าขยังเด้นี่เนาะคันเป็นจังซี่อืมไก่บ่สุดตัวอืมโอ้ออกซ้ำอืมโอ้ดึกฮึบเฮ้ยฮึบวันนี้หลายตัวได้ปลากระยังอีกแล้วตัวหนึงปลาขาว3-4ตัวตัวใหญ่เต้นออกซ้ำฮึบปลายังอีกแล้วโอ้ได้ปลายังสุบาท3 ตาก็ได้3 ตัวปลายังแม่ไข่พุ่นน่ะตัวใหญ่คงจะมานอนอยู่ครับพุ่นบ่เป็นสิหลายกว่าเมื่อวานอีกเดือนปลายังอะได้เลี้ยงบาทปะเนี่ยบ่แน่เลยเนาะโอ้ยออกซ้ำโอ้ยว่าปลายังแล้วแม่โอ้บ่พลาดเลยอ่ะส่งส่งเป็นแต่ถือกูวานในป่านเนาะส่งคือกูเมื่อวาน
ฮึบเฮ้ยบ่ต้องเอาดอกอืมไปแล้วสองแล้วฮึบมียังบ่มีซ้ำดึงว่าอันว่าเป็นขาย้อนอย่าหักเสียงว่าเป็นขาย้อนหักถ้าเพิ่งเด้อบ่เสียนั่น